ฉากที่ผมรีมายด์ใน EP นี้นะฮะมันด้วยความที่ EP เนี้ยมันมีการเล่าเรื่องในแบบแฟลชแบ็กค่อนข้างเยอะเราจะเห็นภาพคนนู้นคนนี้ในสิ่งที่มันเป็นภาพซ้ำที่เราเคยเห็นมาทุก EP อะไรเงี้ยแต่ดันมันจะมีอันนึงที่ผมแบบเฮ้ยมันสะดุดมากเลยอ่ะมันเป็นซีนที่ชายบอกว่าวันนี้อยากไปที่อื่นคือมันย้อนมาก่อนนะคือก่อนนั้นคือฟงคุยกับทายว่าเอ้ยวันนี้ไปดูหนังทำนู่นทำนี่กันไหมเพื่อนพยายามจะทำให้เพื่อนนั้นดีขึ้นนะเนาะคลี่คลายนะคลี่คลายช่วยกันคลี่คลายเพื่อนที่ดีก็จะพยายามทำแบบให้เพื่อนออกจากความทุกข์โศกทุกเศร้าแต่ทายอ่ะด้วยความเป็นทายที่เราเห็นอยู่ตั้งแต่แรกมันออกไม่ได้เราคนอย่างมันอ่ะมาเบอร์นั้นและอ่ะนางก็บอกว่านางไม่ไปก็เลยแบบคิดว่าสุดท้ายแล้วคือเราไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนแต่ว่ามันอยากจะไปที่อื่นสักที่ปรากฏภาพตัดมาเป็นภาพมุมกว้างเป็นลานคอนเสิร์ตแล้วทายก็ยืนอยู่ท่ามกลางแมกไม้สีสวยทุกอย่างสวยมากชุดเชิ้ตองค์ประกอบคิดมาแล้วทีมงานแต่เศร้าเวอร์ตรงนี้แบบเฮ้ยมันเงียบมันเหงามันไปหมดแล้วภาพในหัวทายที่คอสอัพไปที่หน้าทายก็จะภาพขึ้นมาเลยเป็นภาพเวทีคอนเสิร์ตความสนุกสนานแต่เป็นคอนเสิร์ตสักครั้งเมื่อปีที่แล้วซึ่งผมคิดเดี๋ยวก่อนทายไม่เคยคือภาพพวกนี้ไม่เคยมีอยู่ในหัวทายในความรู้สึกผมนะเพราะทุกครั้งที่คอนเสิร์ตสักครั้งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นภาพรีมายของสารวัตรตลอดเวลาเพราะเหมือนนั่นคือเขาไปเจอรอยยิ้มของเขาไปเจอคนรักเขาอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เป็นครั้งแรกที่ทายรีมายภาพพวกนี้ออกมาแล้วเห็นเป็นรูปเป็นร่างเห็นเป็นเลยบรรจุเป็นตะว่าข้างหลังฉันวันนั้นคือสารวัตรแล้วภาพที่สวยสุดคือสิ่งที่ทายมองหันหลังกลับไปและแสงเข้าหน้าทายแต่กลับมาเป็นภาพของวันเดียวสถานที่เดียวกันแต่เมื่ออีกปีที่แล้วซึ่งเป็นภาพสารวัตรมองกลับมาแต่มันคือคนละช่วงวันเวลานะแต่เป็นภาพนี้เป็นภาพที่แบบเฮ้ยมันฟรีซความรู้สึกอะคือแบบฉันเห็นแล้วฉันรู้สึกแล้วในสิ่งที่สารวัตรรู้สึกมาตลอดเวลาแล้วมันก็เป็นแต่ว่าในความรู้สึกทายผมคิดว่าทายน่าจะรู้สึกว่าอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันเห็นแบบนี้ก็ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกเสียใจแล้วลอสไปหมดอ่ะแต่เป็นภาพที่ดีมากนะสวยมากทุกอย่างแสงดีมุมกล้องแล้วยิ่งภาพที่แบบทายหันกลับมาแล้วสารวัตรภาพปีที่แล้วอ่ะมันกลายเป็นเผชิญหน้ากันแต่คนละช่วงเวลามันคือแบบมันคืออิลมาเล่นะประมาณนั้นอธิบายให้คนดูฟังด้วยอิมาเล่คือมันคือหนังเกาหลีหนังเกาหลีเรื่องนึงที่ไทม์ไลน์ของคนสองคนที่มาอยู่ในช่วงเวลาที่คนละไทม์ไลน์คนละช่วงเวลากันแต่ว่าอยู่ในสถานที่เดียวกันรู้สึกเหมือนกันแต่ต่างโมเมนต์ต่างเวลาเท่านั้นเองซึ่งอย่างนี้มันเฉือนอารมณ์แล้วจังหวะตัดภาพก็สวยมากเนาะสิ่งที่ไทยเห็นแล้วกลับมาเป็นภาพปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยมันสวยจังหวะมันลงตัวพอดีความรู้สึกข้างในของไทยทั้งหมดเลยนะว่าเฮ้ยคือเรารักเขาแล้วล่ะเรารักเขาแล้วเราก็ไม่อยากสูญเสียเขาแต่สิ่งที่เขาทำกับเราเนาะมันคือความโกหกอ่ะซึ่งไทยรับไม่ได้ไทยบอกแล้วบอกอยู่ตลอดเวลาบอกตัวเองซ้ำๆอยู่ตลอดเวลาแต่ถามว่าจริงๆอ่ะเขาแล้วใครโกหกแล้วใครโกหกแล้วใครโกหกนั่นไงหรือเป็นแค่ภาพในหัวความคิดมโนต่อไปแล้วกับความคิดเพราะว่ามันด้วยความที่อย่างที่ด็อกเตอร์บอกตั้งแต่แรกว่าเรื่องเนี้ยใช้ไทยเป็นหลักใช้ไทยเป็นนาร์เรเตอร์ใช้ไทยเป็นมุมมองในการดำเนินเรื่องเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกเลยครับที่เราจะเข้าใจไทยมากกว่าทุกคนเพราะว่านี่คือมุมมองของไทยที่นำเสนอผ่านตัวละครไทยเนาะแต่ว่าภาพเนี้ยคือนอกเหนือจากนี้แล้วมีไหมอ่ะมันก็จะโยงไปถึงภาพที่ไทยก็อีกสถานที่นึงที่ไทยต้องไปคือตรงภาพภายในอาคารซึ่งแปะโปสเตอร์สครับมันก็ย้อนไปอีกว่าไทยก็ไม่เคยเห็นภาพนี้นะเพราะภาพพวกนี้ก็คือภาพในหัวของสารวัตรซึ่งสารวัตรไปยืนแอบถ่ายรูปตัวไทยอ่ะแล้วไทยก็ไปยืนหน้าบอร์ดนั้นแล้วก็แบบรอยยิ้มกูนี่เนาะวันนั้นนะที่ทำให้เขาหลงรักกูเนี่ยแหละแต่ตอนนี้มันอาจจะไม่มีอีกแล้วนะแล้วก็ขอมาเก็บความทรงจำตรงนั้นแล้วมันก็โยนไปถึงฉากต่อไปที่จะเป็นฉากของแพมไม่แต่จริงแล้วว่าตรงนั้นน่ะคือของพี่อ่ะคือคิดเหมือนกันมั้ยพี่ปอนนั้นคิดเหมือนกันทุกคนนั้นคิดเหมือนกันฉากที่คลายเรื่องซึ่งแบบมันดีนะแต่มันจะอะไรนิดๆหน่อยๆล่ะของแพมอ่ะตอนนั้นพี่ชอบฉากนั้นนะพี่รู้สึกว่ามันเคลียร์ใจนะโอ้โหฉันเคยมีเพื่อนผู้หญิงแบบนี้เพื่อนผู้หญิงที่ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่พี่ป๊อปไม่ใช่พี่ป๊อปไม่ใช่พี่ป๊อปคือเราเคยเห็นคนแบบนี้ครับเราเคยมีเพื่อนแบบนี้คือเข้ามาในจังหวะที่มันสายไปเพิ่งรู้ตัวในจังหวะที่มันสายไปแล้วกลับมาทวงของที่เคยคิดว่าเป็นของตัวเองกลับมาแต่มัน
มันเป็นหัวใจของสารวัตรเป็นของไทยไปแล้วอะมันเป็นไปไม่ได้ไงไม่ได้แล้วอะใช่คือเราเลยรู้สึกว่าตัวละครนี้โคตรจริงเลยจริงมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการเรียนคณะอักษรศาสตร์เนาะเป็นแบบโอ้โหผู้หญิงเยอะมากอย่างน้อยอย่างแรกคือแพมจริงใจกับหัวใจตัวเองก่อนเลยไงใช่คือแล้วเขาซื่อสัตย์มากที่จะตัวละครเหล่านี้จริงๆคือตัวละครยุบยิบเล็กๆเล็กๆเหล่านี้เราได้ยินมาเยอะนะครับว่าแบบว่าแพมในนิยายไม่ได้เป็นแบบนี้เลยแพมเป็นคนน่ารักนั่นนี่นู่นแต่ในซีรีส์เนาะใช่เราคุยกันเรื่องซีรีส์อันที่สองคือความเป็นจริงกับชีวิตมนุษย์จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามันมีความหลากหลายให้ศิลปะหลากแขนงมันสามารถนำเสนอได้แหละในหลายรูปแบบด้วยใช่เพื่อให้มันเอาเข้ามาแล้วมันเป็นปมที่หนาขึ้นอย่างที่ป๊อปบอกตั้งแต่คราวที่แล้วแต่ว่าในซีนนี้พี่ทำให้รู้สึกได้ว่าคนหนึ่งอ่ะมันมาที่เดิมเพื่อจะลืมอดีตแต่คนอีกคนหนึ่งอ่ะเขากลับมาที่เดิมอ่ะที่เดียวกันนี่แหละเพื่อที่จะมาเก็บเกี่ยวความทรงจำภาพสุดท้ายจำให้มันฝังเข้าไปอยู่ในความรู้สึกของเขาให้นานเท่านานมันทรมานมากคุณวีรชิตเขาเก่งมากเรื่องขยี้ความอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้การใช้ทายในปัจจุบันและลึกถึงหน้าสารวัตรในอดีตแล้วเอาคนสองคนมาระลึกถึงภาพเดียวกันแต่ต่างความรู้สึกมันต่างกรรมต่างวาระกันไปมันสัมผัสได้กับความรู้สึกของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่กลับมาทวงหาความรู้สึกเดิมๆที่ตัวเองเคยได้แต่ไม่เคยได้รับกลับไปเลยตั้งแต่เจอสายตาของทายมันทรมานใจแค่ไหนแพมไม่ผิดเลยนะครับไม่ผิดกับการที่จะมีสิทธิ์ในการเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเล่นแล้วรู้สึกดีกับคนอีกคนหนึ่งไม่ผิดเลยจริงๆสารวัตรก็ไม่ผิดเลยทายเองก็ไม่ผิดเลยเพียงแต่ว่ามุมมองที่ตัวเองยืนอยู่ attitude ที่ตัวเองยืนอยู่ต่างหากที่มันทำให้เราเกิดเหตุการณ์แบบนี้เรามองเห็นเหตุการณ์แบบนี้ร่วมกันแล้วเราก็ตีความไปตามประสบการณ์ของตัวเราเองการกระทำแต่ตัวมีเหตุผลน่ะคุณแชมป์มีเหตุผลหมดของการกระทำนั้นน่ะทำอะไรทุกอย่างมันมีเหตุผลหมดคุณแชมป์เขาใช้เครื่องมือของซีรีส์อ่ะทำได้ถูกที่ถูกเวลามากๆใช่คือซีรีส์มันคือซีรีส์ไงมันคือซีรีส์อาจจะมีอะไรเล็กๆนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยที่มันก็ต้องเดี๋ยวเราว่ากันมันมีแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องขอเสริมนิดนึงครับผมด้วยความที่เราไม่ได้อ่านนิยายอะนะครับแต่สัมผัสได้แหละว่าประโยคเนี้ยฉันมาเพื่อที่จะจำแต่ไทยบอกว่าฉันมาเพื่อที่จะลืมคิดว่าอันเนี้ยมันน่าจะมาจากบทในนิยายแต่พุ่มกับหรือคนเขียนบทหรือใครก็ตามที่เอามาขยายผลในซีรีส์ด้วยการใช้วิธีเล่าภาพแบบเนี้ยเก่งใช่คือถูกเอามาดัดแปลงให้ออกมาเป็นภาพเราถึงยากนะเราแล้วมันคำพูดออกมาเป็นภาพอะไรพวกเนี้ยซีนแบบนี้มันเหมือนแบบการโบยตีกันด้วยความรักที่เจ็บปวดอ่ะตีฉันเลยอย่างเงี้ยแล้วก็เอฟเฟกต์ที่มันเกิดขึ้นคือความทรมานเหลือเกินนะจริงๆมันคือแบบหูมันคือถ้าลองดูนะครับลองดูจริงๆลองปล่อยใจไปกับตัวละครดูลองปล่อยให้เขาเข้ามาเอาหัวใจของตัวละครนั้นๆเข้ามาใกล้เรามากขึ้นให้เขาพาหัวใจของทุกคนไปสัมผัสหัวใจของเขาไปสัมผัสความคิดของเขาไปสัมผัสเหตุผลที่เขาคิดเขารู้สึกน่าจะมีโอกาสทำให้ทุกคนที่ดูซีรีส์เรื่องนี้ขนลุกไปกับความสามารถของคุณแชมป์ขนลุกไปกับความสามารถของตัวละครเขาใช้เทคนิคได้อย่างดีเยี่ยมมากๆจริงๆในการขอบอกตรงนี้เลยนะครับไม่ได้เป็นอะไรกับคุณแชมป์ไม่ได้เป็นไม่แม้กระทั่งรู้จักกันโดยการส่วนตัวไม่ครับไม่รู้จักกันแล้วอยากคุยกับเขามากจริงๆเพราะอยากแบบอยากขอบคุณนะจะถามเขาก่อนไหมเขาอยากคุยกับเราว่าพี่อันนี้น่ากลัวสุดนะครับเราอาจจะอยากขอบคุณเขาเลยแต่เขาอาจจะไม่อยากเจอเราก็ได้แต่ไงฝากบอกไปแล้วกันนะครับมีแฟนๆที่ดูรายการคอมเมนต์มาว่าอยากให้คุณแชมป์มาออกรายการจังเลยนี่เนาะถ้าได้ก็ดีเราก็อยากพูดลอยๆไปเราก็อยากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดเราจะชอบทุกสิ่งนะมันก็มีบางสิ่งที่เราอยากจะปรับแต่เดี๋ยวขอเก็บไว้เดี๋ยวว่ากันอันนี้คือรีมายเราก็จะชมก่อนไปดูรีแพร์นะโอเคพี่ปอนนะครับภาพรีมายของพี่ปอนคืออะไรเอ่ย
ไม่ถ้าทางจะไม่มีภาพเดียว รอขยี้ร่วมบอกเลยรอขยี้ร่วม รอข เดี๋ยว ย้ำ ช่วย รอข เดี๋ยวช่วย ย้ำ เดี๋ยวช่วย ขอบอกก่อนนะในขณะที่รีมายด์เนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยช่วยตัดต่อนะตัดต่อได้นะแล้วก็โอเคขออภัยล่วงหน้านะครับเพราะว่าภาพรีมายด์ของพี่อ่ะมันเป็นภาพที่อันนี้มันทัชจริงมันทัชพร้อมดิ่งมากเดี๋ยวไม่ทันพูดหน้าตกเลยลากเลยไปแล้วจริงๆเพราะว่าโอเคเอาภาพรีมายด์เฉยๆภาพรีมายด์ดึงมาพี่ชอบฉากที่สารวัตรเรียกชื่อทายบนเวทีทายกูไม่รู้ว่ามึงฟังอยู่หรือเปล่ากูมีเรื่องจะบอกมึงว่ะแล้วเขามองหาแล้วก็กูเพิ่งมาเข้าใจความรักก็ตอนกูเจอมึงทายประโยคแรกที่สารวัตรร้องเพลงออกมามันมันทรมานมากนะภาพตอนนั้นมันมันคงจะธรรมดาที่เธอนั้นทำดีกับใครไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนสำคัญมันเป็นซีนสั้นๆนะแต่ภาพที่มันรวมมาหมดทุกอย่างอ่ะแล้วสิ่งที่เขาปล่อยออกมาแค่คำว่าทายออกมาแล้วแบบแล้วสายตาที่มองหาคือมันไม่ต้องถามเลยอะว่าสารวัตรรักทายขนาดไหนแค่ไหนใช่เพราะว่าคือต้องมองอย่างนี้นะครับคือไม่ใช่ต้องมองอย่างนี้พี่มองอย่างนี้ว่าคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของทายเพราะนี่คือมุมมองของทายเป็นคนเล่าเรื่องตั้งแต่ EP 1จนกระทั่ง EP สุดท้าย EP 13ขั้นครูตอนจบนี่คือเราคุยมุมมองของทายเราให้หัวใจทายไปเต็มๆเรารักทายไปเต็มๆเช่นเดียวกันพี่ก็รักสารวัตรไปเต็มๆเหมือนกันเพราะว่าคือคนที่ทายรักแล้วพี่รู้สึกว่าสารวัตรอะคือความแตกต่างระหว่างไทยกับสารวัตรคืออย่างนี้ครับการเล่นของวินที่เป็นตัวละครไทยวินเล่น acting ที่เป็นขั้น advanced acting ได้อย่างครบและบริบูรณ์คือ inside out แล้วไประเบิดในความอินจำน้องตอนพาดได้ไหมคืออินกับความรู้สึกทุกอย่างแล้วไประเบิดเอาก็คือตอนร้องไห้หรือทุกซีนที่น้องร้องไห้มันฉุดมันกระชากเราไปทันทีเพราะน้องคือรู้สึกจริงๆแล้วน้องเล่นจากอินไซด์เอาออกมาจริงๆแล้วน้องก็กลับอินกับมาอีกทีนึงก็คือเพื่อขึ้นมาดึงกลับมาให้ได้คือเล่นจากน้อยไปใหญ่แล้วกลับมาเก็บใหม่คือไม่เล่นไม่แสดงออกคือเก็บทุกอย่างจริงลมหายใจกล้ามเนื้อแววตาน้องเก็บได้หมดจริงๆในขณะที่สารวัตรเขาเล่นจาก outside in ได้ดีชิบหายดีมากคือการที่คนหนึ่งจะแบกรับความรู้สึกของคนทุกคนที่มีมุมมองกับตัวเองแบบไหนยังไงก็แล้วแต่ความรู้สึกที่โอ้โหคนที่ทำลายความรู้สึกทายคือสารวัตรคนเดียวถูกไหมใช่ครับแต่คนที่เข้ามาแล้วสั่นคลอนความรู้สึกของสารวัตรกี่คนหลายแฮมล่ะคนนะทายล่ะมินล่ะเนี่ยดูดิเขาคือแล้วโอ้โหเขาไปรวบรวมความรู้สึกเหล่านั้นน่ะจากภายนอกอ่ะแล้วเขาไปเล่นภายในอ่ะเล่นที่น้อยชิบหายเล่นออกแสดงออกน้อยชิบหายแต่ใหญ่ชิบหายเลยอ่ะสำหรับพี่มันคือแบบโอ้โหแม่งเด็ก2คนนี้แม่งแบบปาฏิหาริย์จริงๆ2คนนี้คือนักแสดงหน้าใหม่ที่เล่นตั้งแต่ basic acting ไป advanced acting จนในที่สุดคือ perfect acting ครับคือมันเก็บทุกอารมณ์ความรู้สึกภายในการแสดงออกภายนอกแล้วกลับมาเป็นภายในใหม่ได้อย่างตัวละครที่ตัวนั้นเป็นจริงๆโอ้มันโคตรเก่งอ่ะคือเขาเด็ก2คนนี้เล่นเก่งแบบคนนึงเล่นอันนี้ต้องชื่นชมคุณแชมป์อีกแล้วครับเพราะอันนี้คือวิธีการกำกับครับใช่กำกับเขาเล่นเขาวางให้คนนึงเล่นแบบ inside out แล้วกลับมาอินอีกทีนึงกับในขณะที่อีกคนนึงคือให้เป็น outside in
แล้วเอาสุดท้ายคือเอาบนเวทีคอนเสิร์ตเป็นการเอาที่มันเป็นเอาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนอย่างสารวัตรจะทำได้แล้วอ่ะมันแล้วเอาในที่สาธารณะด้วยนะใหญ่เบอร์นั้นบนเวทีคอนเสิร์ตคือมันการแบบโอ้โหเอ็กซ์เพรสสิ่งที่แบบมันอยู่ในใจเขาจะให้ทุกคนได้รู้ต่อให้เพลงนี้แต่งไม่จบหรือต่อให้เพลงนี้จะเป็นเพลงแบบกะโหลกกะลาไก่กาอะไรก็แล้วแต่ครับโหมันความรักของสารวัตรที่มีต่อทายมันแค่ไหนอ่ะโหมันสุดๆจริงๆแล้วคนอื่นเขาจะดูว่ามันคือสิ่งที่เรามีความน่ารักของชาวปากคีหลายคนมากที่มาพูดว่าสารวัตรค่อยๆเรียนรู้ไทยคือเพลงนี้คือความรู้สึกของเป็นความรู้สึกที่แบบสารวัตรเจอไทยมาโดยตลอดแล้วไม่รู้อ่ะแต่สำหรับพี่นะสำหรับพี่ตีความอย่างนี้ว่าการที่เราจะเข้าใจใครสักคนหนึ่งเนี่ยลองเอาหัวใจของเราไปวางอยู่บนหัวใจของเขาคิดแบบเขาบ้างไหมแล้วพี่ว่าสารวัตรมันเข้าใจไทยว่ะมันก็เลยร้องเพลงแบบนี้ออกมาเพราะว่ามันคือภาพของความไม่มั่นใจของไทยอ่ะที่สารวัตรไม่คิดอย่างนี้จริงหรือเปล่ามันฝันไปเองอย่างนี้จริงหรือเปล่าอันนี้คือสารวัตรอะคิดแทนไทยเว้ยคือเขาตัวละครของสารวัตรมันเอาหัวใจของตัวละครของไทยอ่ะมาคิดว่ามึงคิดกับกูยังไงวะเนี่ยแล้วมันเลยได้เพลงนี้ไงเห็นไหมอ่ะว่าการตอบรับของไทยคืออะไรอ่ะคือการเล่นแบบสารวัตรเหมือนกันไงเล่นน้อยแต่มากแค่ยื่นมือไปเนาะโอ้โหมันยิ่งใหญ่มากครับมันยิ่งใหญ่กับความรู้สึกคุณแชมป์โอ้โหคุณแชมป์ขยี้เม็ดพวกนี้เก่งมากจริงๆขยี้ในทุกๆอารมณ์ขยี้ในทุกๆ element จริงๆ production design คุณเลือกที่จะจบซีนนี้กับคอนเสิร์ตมันคือการ expression ของอารมณ์ของสารวัตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เขาเล่น outside in แล้วมา out อีกทีหนึ่งแสงที่มันมีความหลากหลายเรื่องสีมันคือตัวแทนของความแตกต่างทางความคิดความรักมุมมองทัศนคติเขาให้เต็มที่แล้วก็ไปจบกับเรื่องราวเหล่านี้ด้วยการดูสครับร่วมกันโอ้โหมันแบบของแต่ละคู่แต่ละความแตกต่างเนาะกราบจริงกราบจริงที่พี่ปอนบอกว่า outside in แล้ว in กับ out ออกมาอีกทีอ่ะจบด้วยคำเดียวเลยเพลงนี้ชื่อไทยคำว่าไทยคำนั้นกับกูเพิ่งมาเข้าใจความรักก็ตอนกูเจอมึงไทยเพลงนี้ชื่อไทยครับกับน้ำเสียงนะถ้าภาษาการแสดงเรียกดิกชันทามมิ่งจังหวะที่ปล่อยน้ำเสียงที่เลือกใช้มีความสั่นเครือมีความระเบิดอยู่ข้างในอ่ะมันไม่ระเบิดตุ้มนะแต่มันระเบิดข้างในอ่ะมันกลุ่นอ่ะแล้วก็เห็นว่าทายก็รับตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่าเรื่องนี้มันเล่าโดยการผ่านของสายตาของทายเนาะทุกอย่างผ่านทายหมดเพราะว่าถ้าเกิดสารวัตรส่งมาแล้วปุ๊บเนี่ยมันไม่มีพลังมากพอเนี่ยทายก็จะไม่รู้สึกอันนี้เราเห็นแล้วว่าทายรับรู้นะความรู้สึกของสารวัตรสัมผัสได้ว่าสารวัตรรักมากแค่ไหนเพราะฉะนั้นเป็นเครื่องยืนยันแล้วล่ะว่าความรักของสารวัตรน่ะมันเป็นของจริงเขารักจริงๆเพราะตัวละครอีกตัวหนึ่งอ่ะสัมผัสได้และรีแอคอันนี้ของทายก็ทำได้ดีคือไม่จำเป็นต้องมีบทพูดเลยมากมายแค่รอยยิ้มของทายที่สารวัตรต้องการแล้วมันก็คือสิ่งแรกที่สารวัตรตกหลุมรักทายก็คือรอยยิ้มใช่ใช่เขาไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้แล้วขมวดฉากนี้ได้แบบส่งเราออกจากซีนบีบคั้นตรงนี้ได้น่ารักด้วยความที่ให้ทายเป็นคนชิคๆมาตอบว่าถ้ากูไม่เชื่อกูจะมายืนอยู่ตรงนี้หรอใช่แล้วก็ยิ้มและยิ้มนั่นน่ะคือมันก็เหมือนกับกดแล้วก็มันคือความพอดีของคนสองคนมันคือความเข้าใจซึ่งกันและกันการที่คุณเอาหัวใจของคุณมานั่งเป็นชั้นแล้วคิดแทนชั้นแล้วแต่งเพลงนั้นออกมาแล้วคำตอบแบบนี้คือการที่ฉันไม่เป็นคุณแล้วก็ตอบอย่างความที่เป็นตัวเองออกมามันซ้อนในซ้อนเขาดีไซน์แล้วจริงๆคือมันภาพมันออกมามันสวยจริงๆแล้วมันอิ่มจริงๆแต่
ขอมีแต่จะไปบอกในรีแพร์ได้ นะเขาบอกว่าตราบใดก็ตามที่เรายังไม่เคยเข้าไปนั่งในใจของคนคนนั้นน่ะเราก็จะไม่รู้หรอกว่าเขารู้สึกยังไงแล้ววันนี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่าทายเองอ่ะต่อไปอ่ะอาจจะมีปัญหาต่อก็ได้นะกับสารวัตรอาจจะมีทะเลาะกันบ้างแต่จะทะเลาะกันน้อยลงแต่น่าจะทะเลาะกันน้อยลงเพราะว่าทายก็ได้เปิดใจแล้วก็ได้ไปนั่งในใจสารวัตรแล้วได้ไปลองทำความเข้าใจกับสารวัตรแล้วเพราะฉะนั้นปัญหาต่อไปข้างหน้าเนี่ยแม้ว่ามันจะหนักแค่ไหนอ่ะเขาน่าจะผ่านไปด้วยกันแหละเขาจะผ่านไปด้วยกันได้เนาะเพราะเราคู่กันไงคืออุปสรรคอ่ะมันจะทำให้ความรักมันผูกพันกันแน่นขึ้นใช่แต่ถ้าเกิดเราดูไทม์ไลน์นะจริงๆบางทีแล้วความคาดหวังของเราก็สูงเกินไปคิดดูว่ามันเจอกันกี่วันกี่ปีระยะเวลามันเท่าไหร่เราเองเรากว่าจะรักคนคนหนึ่งดีมากๆเนี่ยเราใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะเรียนรู้กว่าจะรู้จักกันเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่วันเดียวนะเจมเราเหมือนกับเราไปฟอร์สเหมือนไอ้นี่เป็นอย่าไปพูดสิความไอ้นี่เป็นความลับของเราแต่ว่าถ้าพูดความจริงแล้วเนี่ยทายกับสารวัตรเนี่ยรู้จักกันแบบสารวัตรเห็นทายเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมแต่ปีนี้ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยการตั้งแต่เป็นแฟนกันมันมีเวลาเท่าไหร่เองเทอมนึงเนาะประมาณแล้วเราไปคาดหวังเยอะมากที่แบบว่าเฮ้ยอยู่ต้องเข้าใจทุกอย่างสิเฮ้ยขอเวลาเขาเรียนรู้กันบ้างเราเองเลยยังต้องใช้เวลาเลยลืมใช่ไหมลืมครั้งที่ตัวเองเป็นวัยรุ่นใช่ไหมความรักรุนแรงได้ขนาดไหนมันนานมากแล้วใช่ไหมหลายปีแล้วจะไม่ได้สมัยก่อนเทอมเดียวมันก็เหมือนโลกทั้งใบเลยย่ะจริงๆแล้วนะสิ่งที่พวกเราต้องจัดการมากๆตอนมาเป็นคนดูคืออันดับแรกเลยครับ expectation คือมันต้องบริหารเนาะว่า expectation กับความเป็นจริงอ่ะมันคือความเป็นจริงบนพื้นฐานของความเข้าใจนะบนแขนงของศิลปะแบบซีรีส์นะซีรีส์มันต้องทำความเข้าใจตรงนี้กันก่อนไงนิดนึงแต่ว่าเราไม่ผิดครับถ้าจะรักนิยายเรารู้สึกไม่ดีกันกับเรื่องนี้อันนี้ไม่รู้อันนี้แล้วแต่คุณอันนี้จริงๆเพราะว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ว่าคนที่รักศิลปะแขนงไหนดื่มด่ำกับศิลปะแขนงไหนสัมผัสและรู้สึกกับศิลปะแขนงไหนได้มากกว่ากันเป็นอย่างนั้นจริงบางคนอาจจะชอบหนังแต่ไม่ชอบเพลงไม่ชอบภาพวาดบางคนชอบภาพวาดมากๆแต่หนังกับเพลงไม่ชอบเลยบางคนชอบไปดูธรรมชาติไปดูศิลปะที่การอยู่กับการท่องเที่ยวอยู่กับศิลปะของการใช้ชีวิตแต่ว่าไม่ชอบศิลปะที่มาเป็นนำมาเสนอผ่านรูปผ่านเสียงผ่านต่างๆมันอยู่ที่คนจริงๆแล้วที่สำคัญที่สุดมันอยู่ที่ใจครับว่าเปิดให้กับสิ่งที่เข้ามาในชีวิตคุณแค่ไหนแค่นั้นเองถ้าเปิดและพร้อมยอมรับมันมีความสุขแน่นอนขอแทนนิดนึงพอดีพี่ปอนพูดถึงเรื่องของนิยายกับซีรีส์ใช่ไหมทีนี้ก็เลยมานั่งแตะได้นิดนึงว่าป้าชอบวิธีการจบของเขานะวิธีการจบนะคือเราอะบางทีเราดูซีรีส์เรื่องนึงโดยที่เราไม่ได้รู้แบ็คกราวด์ของซีรีส์หรือหนังเรื่องนั้นมาก่อนแต่เราจะสัมผัสกลิ่นบางอย่างได้ว่ามันมาจากนิยายแน่เลยเรื่องเนี้ยพอวิธีการเล่าเรื่องหรือภาษาที่ใช้ในเรื่องที่ปอบอกว่าชอบตอนจบเพราะว่าเราสัมผัสได้ว่าฉากอย่างเงี้ยวิธีการเล่าแบบเนี้ยมันเอามาจากในหนังสือนั่นแหละการที่ใช้นาร์เรเตอร์คือการใช้เล่าเรื่องผ่านตัวละครแล้วก็เป็นภาพในตอนสุดท้ายที่นะปีนึงผ่านไปไทยมาแบบมาแบบแกล้งกันสอนกีตาร์กันแล้วก็บอกว่าผมแบบคิดว่าแบบเราแบบอะไรนะประมาณแบบคู่ที่น่าอิจฉาที่สุดในโลกคู่ที่โคตรน่าอิจฉาที่สุดในโลกเลยว่ะคือมันเป็นการเล่ามาตั้งแต่ตอนที่วงสครับขึ้นแล้วก็บรรยายทีละคู่ว่าบางคู่มาเพื่อเติมเต็มกันบางคู่มาเพื่อเป็นสีสันกันบางคู่อะไรอย่างเงี้ยว่าไปใช่ป่ะเป็นบทสรุปมันก็ย้อนกลับไปจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ตอนเริ่มต้น EP 1เลยไทยก็พูดในฉากที่ไทยวิ่งบอกว่าผมก็วิ่งหาความรักมาทั้งชีวิตแล้วก็มาหยุดที่มันแล้วก็ตอนต้นก็มีการพูดว่าของทุกอย่างในโลกนี้มันก็คู่กันบางคนก็เป็นเพื่อนคู่กันบางคนก็เป็นแฟนคู่กันแล้วมันก็วนกลับมาที่คู่ของเราแม่งน่าอิจฉาที่สุดเนาะแล้วมานั่งคิดว่าถ้าไม่ใช้วิธีนี้แล้วใช้วิธีอื่นมันจะไม่จบแบบนี้นะลองคิดว่าถ้าให้ตัวแสดงมาเล่นเองอะเนาะถ้าแปลงจากบทตรงนี้จากการใช้นาร์เรทีฟมาแปลงเป็นบทให้ตัวละครพูดจบเลยนะลองคิดถึงหน้าไทยพูดว่าคู่เราแม่งคนน่าอิจฉาที่สุดมันดูประดิษฐ์เนาะมันไม่ได้ก็เลยเฮ้ยชอบฉากจบแล้วมันไปจบที่อะไรรู้ป่ะสร้อยคือแบบเฮ้ยภาพจบโอเคเรารู้สึกว่าจบแหละ
แล้วเราก็เข้าใจนะหลายๆคนยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังขาดอะไรบางอย่างซึ่งเราก็รู้สึกขาดแต่โมเมนต์ตรงนั้นพอเราเห็นสร้อย2 อันนั้นแล้วมันจบได้สำหรับเรานะแล้วมันเป็นเราก็ถ่ายดีคือแบบสร้อยเอาจริงๆเวลาใส่อ่ะมันไม่มาเป๊ะกันอย่างนั้นหรอกมันก็เลือกที่จะแบบให้ไม่เป็นความตั้งใจ2 มือนะวางคู่กันแล้วอีก เลือก 2 มุม อัน แล้ มัน ว หันพอดีชนกันในมุมที่มันถูกหักไปแต่มันก็คู่กันอยู่ตรงนั้นน่ะเป็นซีนที่เขาดีไซน์ไว้จัดมาแล้วขยับแล้วมันคอมพลีทเรื่องราวว่าแบบว่าต่างคนมันต่างอยู่คนละฝั่งต่างคนมันคือการขาดการหายแต่ว่าที่สำคัญที่สุดพอมันเวลามันรวมกันแล้วมันสมบูรณ์ไงอย่างเงี้ยมันคืออย่างที่เจมส์เคยพูดว่า you complete me นั่นแหละครับเรื่องจริงคือคนของคู่เนาะ you complete me จริงๆใช่ you complete me แล้วใคร complete เราล่ะขอเสริมต่อจากของป๊อปวรรณกรรมเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นศาสตร์หนึ่งนะเป็นศิลปะแขนงหนึ่งซึ่งแตกต่างกับซีรีส์นะหรือแตกต่างจากหนังอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่ามันก็ให้แรงบันดาลใจแห่งกันและกันได้เพียงแต่ว่าอย่าไปมองว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งเดียวกันพอพุ่มกับเอาเรื่องนึงมาเนี่ยมันก็ต้องมีการดัดแปลงมีการตีความใช่ไหมครับบางทีก็อาจจะไม่เป็นไปตามใจเราบ้างแต่นึกถึงคำพูดคำหนึ่งที่พี่ป๊อปเคยพูดใน EP 1ไปหาดูนะครับพี่ป๊อปบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในภาพมันมีชีวิตเพราะฉะนั้นตัวละครเองก็มีชีวิตเขามีชีวิตของเขาเราเองเรายังไม่ชอบเลยให้คนมาบงการชีวิตเราเพราะฉะนั้นเราจะบงการให้ตัวละครเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะครับเป็นไปตามใจเราไม่ได้หรอกนะครับเอาง่ายๆอย่างผมเนี่ยชอบเรื่องข้างหลังภาพมากทั้งอ่านทั้งดูหนังทั้งดูมิวสิคัลทำทุกอย่างเลยแล้วทำทีซีปริญญาโทก็ทำเรื่องนี้อีกต่างหากเรื่องนี้ที่มาทำใหม่เชื่อสงศรีก็แก้ไขหลายอย่างมากนะครับในเรื่องของการติดโรคคุณกิรติเนี่ยเพราะว่าท่านเจ้าคุณเนี่ยเป็นโรควัณโรคแต่จริงๆแล้วในบทประพันธ์ไม่ได้เป็นนะครับแต่นี่คือเปลี่ยนให้มันแบบว่าให้มันมีความสมเหตุสมผลแล้วเราก็ดูเนี่ยนะครับนพพรในต้นฉบับนะครับไม่เคยไปดูแลคุณหญิงกิรติเลยแต่ในหนังไปนั่งดูแล7 วันสุดท้ายก่อนคุณหญิงกิรติจะตายอันนี้คือตามใจคนดูนะครับส่วนหนึ่งทำให้เราอิ่มเอมภาพที่มันเป็นหนังเนี่ยมันก็เป็นแบบหนึ่งภาพที่มันเป็นในละครเป็นแบบหนึ่งแต่ว่าแกนกลางของมันเนี่ยยังคงเก็บไว้ได้หรือเปล่านะครับถ้าแกนกลางเก็บไว้ได้เนี่ยเราต้องมองว่ามันเป็น2 อย่างเนาะมันไม่ได้เป็นสิ่งเดียวกันต้องแยกให้ออกแต่ว่ามันอินสไปร์กันและกันแล้วเราก็เนาะให้เกียรติคนที่เลือกงานชิ้นนี้มาทำแล้วกันว่าเขาจะตีความนำเสนออย่างไรนะครับโอเคพี่ว่าเดี๋ยวถ้าเอาเข้าจริงแล้วมันคือความแตกต่างนะครับของศาสตร์ที่มันเอามาเลือกใช้แล้วก็มีองค์ประกอบต่างกันนะครับ